ช่วงสนทนาในวันนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับเธอส่งดอกกุหลาบมรณะมาให้คุณปุ้ยบอกว่าเจอกันในรายการวันนี้ เธอคนนั้นก็คือนางเอกละครเรื่องกุหลาบสีดำคุณหมิวลลิตาปัญโยภาสสศิประภาครับ วันนี้เธอควงคู่มากับผู้กำกับมาสเซอร์ครับคุณออฟพงษ์พัฒน์และก็ผู้คุมประพฤติของคุณออฟพงษ์พัฒน์อีกทีครับคุณแดงธัญญาครับพร้อมกับพระเอกใหม่หน้าหล่อสาวกรี๊ดครับชื่อว่าคุณมาร์ทหรือว่าชื่อจริงว่ากฤษดาพรเวโรจน์ในช่วงสนทนาครับ หล่อจริงๆค่ะคอนเฟิร์มครับท่านผู้ชมครับช่วงสนทนาของเราในวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นนางเอกซุปเปอร์สตาร์ครับที่เราไม่ค่อยได้เห็นตามรายการทอล์กโชว์หรือว่าเกมโชว์สักเท่าไหร่ครับวันหนึ่งเธอแต่งงานมีลูกแล้วก็หายไปจากวงการพักใหญ่วันนี้เธอกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับละครเรื่องที่2ของเธอหลังจากแต่งงานมานะครับและเธอจะมาปรากฏตัวในวันนี้พร้อมกับทีมละครกุหลาบสีดำขอเชิญพบกับคุณหมิวลลิตาพร้อมผู้จัดละครกุหลาบสีดำครับคุณแดงธัญญาผู้กำกับออฟพงษ์พัฒน์และพระเอกหน้าใหม่ครับคุณมาร์ทกฤษดาพรเวโรจน์ครับเชิญครับครับมองเห็นไหมฮะมองเห็นไหมฮะมืดนิดนึงนะครับอาจจะต้องค่อยๆคลำนิดนึงนะหาทางอยู่ฮะนั่นแหละนั่นแหละตัวนั้นแหละครับเนี่ยนะฮะนี่ใครเนี่ยลำปามอย่าลามปามระวังคุณแดงสวัสดีเลยครับสวัสดีค่ะคุณน้องสวัสดีนะฮะครับผมคุณมาร์ทสวัสดีครับแล้วก็คุณมิวยังวัยรุ่นอยู่เสมอนะครับทักทายตรงนี้นิดนึงเป็นไงครับผลงานเรื่องที่3แล้วของทั้งสองท่านเรื่องนี้จะออกมาเป็นแนวไหนฮะกุหลาบสีดำคือตอนที่ออกอากาศวันนี้เนี่ยเราได้ดูไปแล้ว4 ตอนแต่สำหรับท่านที่อาจจะยังพลาดอยู่กับละครของช่อง3นี่เล่านิดเดียวสว่างขึ้นเยอะแล้วไหมฮะคุณน้อง เป็นแนวไหนฮะเรื่องนี้จริงๆเป็นแนวดราม่าปกตินะครับแต่ว่าจะมีเรื่องของมันเป็นแทชเชอรี่เป็นโศกนาฏกรรมมากกว่าเป็นโศกนาฏกรรมของลูกผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วประสบชะตาชีวิตแบบนี้และก็จะมีเรื่องที่มันออกเป็นทิวเรอร์นิดๆคือการออกมาล้างแค้นตอนหลังครับผมมีการไล่ล่ากันไล่ล่ามาล้างแค้นเพื่อหนักไหมฮะบทนี้หนักสำหรับหมิวไหมถ้าถามผมนะฮะผมว่าก็น่าดูครับเพราะว่าเล่นหลากหลายมากพอสมควรนะครับก็เห็นน้องหมิวเล่นนี่เรายังรู้สึกว่าเราสมมุติว่าตัวเราถ้าเราเป็นน้องหมิวแล้วเรามารับบทเนี้ยเราคงต้องงอแงแล้วก็ต้องไม่ไหวอ่ะต้องแบบอะไรจะให้ฉันทำอะไรเยอะแยะขนาดนี้นี่อะไรอย่างเงี้ยแรกเลยที่พี่ออฟกับพี่แดงติดต่อเนี่ยหนูดีใจมากเลยเพราะว่าเป็นพี่แดงพี่ออฟแล้วเคยเห็นผลงานของพี่เขาและชื่นชอบในตัวพี่เขาแล้วพอวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาอันใกล้ที่จะรับจริงๆกลับไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันว่าตัวเองจะรับผิดชอบบทนี้ได้หรือเปล่าแล้วก็ช่วงนั้นไม่มั่นใจเพราะว่าบทมันก็แรงหนักพอสมควรก็เลยบอกพี่เขาว่าแน่ใจหรือว่าเป็นหมิวแม่จะลองเปลี่ยนเป็นคนอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นภาวะของตัวเองด้วยซึ่งช่วงที่กลับมารับละครใหม่ๆเนี่ยจะไม่ค่อยมั่นใจในการแสดงเท่าไหร่เลยจะรู้สึกว่ามันยังไม่ดีหลายปีนะพี่หมิวห่างหลายปีค่ะหยุดไป3 ปีนะคะปีถือว่าการแสดงมันก็เหมือนกับกีฬาครับคือถ้าไม่หมั่นซ้อมนี่มันไม่แน่ใจเวลาลงสนามจับตาดูให้ดีนะฮะท่านผู้ชมเป็นบทที่ท้าทายความสามารถของซุปเปอร์สตาร์ระดับนี้ด้วยเหมือนกันแม้ว่าจะรับงานมามากมายนะฮะบทหนักแต่ชวนติดตามเราแค่ดูตัวอย่าง2-3 ตอนโอ้โหแบบมันมากโดยเฉพาะในคุกตอนที่กำลังแหกคุกหรืออะไรตอนนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะได้คุยกันนะเป็นระยะนะครับถ้าคุณมิวนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวหน่อยหนึ่งก่อนนะฮะลูกๆเป็นไงบ้างฮะ2 คนกำลังซนดีเลยค่ะกี่ขวบแล้วฮะ4 ขวบกับ2 ขวบกว่าค่ะแพลงต้น4ค่ะ4 ต้น2 ขวบกว่าต้นเป็นผู้ชายทั้งคู่นะครับหน้าเหมือนใครกับเหมือนใครมากกว่าก็คนโตจะหน้าเหมือนก้องค่ะแล้วก็คนเล็กจะหน้าเหมือนหมิวนี่น่ารักไหมนี่อีกนี่แพลงต้น4 ขวบนะฮะผู้ชายนะฮะเลอะเทอะมากเพราะว่ากินไอศครีมนี่2 คนนะฮะข้างหลังนะนี่ผู้ชายเหมือนกันนะฮะคู่นะครับแต่คนนี้เขาจะเหมือนผู้หญิงสวยอ่ะเขาหน้าสวยนะฮะจะเริ่มเห็นว่าคล้ายหมิวมากแต่จะคล้ายขึ้นเรื่อยๆนะฮะถ้าจะให้ดูนี่พี่กับน้องน่ารักจริงๆเลยแต่หน้าเหมือนหมิวจริงๆผมออกทองด้วยใช่ไหมครับนี่ฮะนี่คุณพ่อ
นี่ลูกพ่อกับลูกแม่เลยนะ ค่ะ คนนั้นหน้าเหมือนหมิวเลยนะครับ ก็หมิวอ่ะตัวเขาเหรอครับ อ๋อเหรอ ตัวเขาเหรอฮะ อยู่ในกองจะแซวเขาประจำบอกว่าอีตันอย่างง่วงพอ อ๋อหมายถึง เขาจะหาวอะไรเงี้ยบอกอีตันอย่าหาว อีตันตัวโต อีตันตัวโต อีตันตัวโตนะเดี๋ยวจะคุยถึงรูปเป็นระยะกันแล้วกัน ค่ะ เพราะยังไม่ได้ทักมาร์ทเลยมาร์ทเป็นไงครับสบายดี สวัสดีครับ เราไม่ได้เคยเห็นมาร์ทมาก่อนเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าพระเอกหน้าใหม่หรือเปล่า หน้ามันก็หน้าเดิมนะครับ หน้าเดิม หน้าเดิมมาหลายสิบปี20กว่าปีแล้วนะฮะแนะนำตัวเองให้รู้จักสักหน่อยได้ไหมฮะมาร์ทเป็นใครมาจากไหนเคยอยู่ในวงการบันเทิงมาก่อนหรือเปล่าไม่ทราบ เคยถ่ายทางโฆษณามานิดหน่อยครับ โฆษณา ครับ เพราะว่าจริงๆ ผมไปเรียนเมืองนอกครับ แล้วก็ไปเรียนด้านสถาปัตย์ จากประเทศไหนครับ จากอเมริกาครับ จากที่อเมริกา ครับ จบทางด้านสถาปัตยกรรมมา ครับ ก็แสดงว่าเป็นสถาปนิก ใช่ครั ทา บ งด้านไหนฮะ ก็ทำพวกตกแต่งภายในครับ อ๋อตกแต่งภายในเป็นอินทีเรีย ใช่ครับก็ทำด้วยครับทำคู่ ทำด้วย ไปครับ รวมกันไปด้วย ครับ แล้วตอนนี้ยังทำอยู่ป่ะฮะยังเป็นสถาปนิกอยู่ป่ะ ยังทำครับ เป็นฟรีแลนซ์นะครับ เป็นฟรีแลนซ์ ครับ แล้วไปทำอีท่าไหนถึงมาตกระกรรมลำบากกับคุณออฟเขาเนี่ยฮะ ผมว่าโชคดีมากกว่าครับ เพราะว่าตอนนั้นคือคุณแม่ผมไม่สบายใช่ไหมฮะ อ่า แล้วก็ก็คือออกจากงานมาช่วยคุณแม่ดูคุณแม่ครับ แล้วก็ทีนี้มีพี่ที่เป็นผู้จัดการผมอะครับเขารู้จักกับพี่ออฟใช่ครับเขาก็เลยแนะนำว่ามาคุยเรื่องละครดูใช่ครับเรื่องนี้พอผมรู้ว่าได้ทำงานกับพี่ออฟก็ดีใจมากครับ ช่องอยากให้ปั้นนักแสดงหน้าใหม่ๆขึ้นมา อ๋อฮะ เราเรียกมาดูหลายคนก็จะแบบดูกลัวๆคือคนเจอพี่อ๊อฟก็จะดูกลัวๆจริงๆเขาไม่น่ากลัวหรอกนะคะ เจ แต่ อ ว่า คุณแดงก็ไม่เบาแล้วครับ นี่นะเอาอย่างงี้คือขนาดเราเจอคุณออฟเรายังกลัวออฟเลยอะแต่ออฟนี่กลัวคุณแดง มันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่สำหรับพวกเราไงถูกไหมฮะ ใช่ครับ มันสองเด้งอยู่ในนั้นนะฮะ ผมเข้าใจดีครับ นี่นะฮะนี่เนี่ยแล้วมันก็เลยกลายเป็นเรื่องนี้รู้สึกอย่างนั้นไหมมาร์ทพอเดินเข้ามานี่กลัวใครมากกว่ากันสอง ก ค ลั น ว เนี่ย พี่แดงครับ โอ้ เห็นไหม โหชัดเจนมากเลยนะแต่เขาดูเขาแบบฉะฉานนะคะเขาเป็นเด็กที่ดูกล้าพูด กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ออฟก็เลยรู้สึกเด็กคนนี้ดูมันแบบดูมันมีแววอะไรอย่างเงี้ย ชอบต้นไม้ อืม อาหารแล้วชอบต้นไม้ เกี่ยวไหมล่ะ ผมก็ชอบต้นไม้ มันไม่เกี่ยวกันเลยเขาไปคุยเรื่องการแสดงที่คุยเรื่องต้นไม้ มันไม่คุยเรื่องการแสดงกันเลยครับ คุยแต่เรื่องต้นไม้ครับมันก็เลยถูกคอกัน เออใครเป็นคนตัดสินใจอ่ะครับ เรื่องเกี่ยวกับการแสดงเรื่องเกี่ยวกับโปรดักชันอะไรนี่พุ่มกับต้องเป็นคนดูแลทางด้านนี้อยู่แล้ว ครับคือเนี่ยเมียผมเลือกครับ โอ้โหแหมก็เรามาอย่างกลางแล้วในที่สุดเมียเลือกครับ เขาไม่รู้จักนักแสดงคนไหนเลยอะค่ะ เป็นเล่น บอก ไป ว่าคนนี้ก็ไม่รู้จักแต่พ่อแอดสมบัติอย่างเงี้ยจริงๆค่ะอามานพอย่างเงี้ยเขาจะรู้จักกับพี่เปี๊ยกอรัญญาพี่ต้อยเศรษฐาเนี่ยจะรู้จักค่ะแต่ถ้ารุ่นใหม่ๆนี่ใครอะไม่รู้จักเลย ผมไม่ค่อยได้ดูทีวีบ่อยเท่าไหร่ เพราะว่าทำงานเลิกตัวเองทำงานเลิกก็คืองานสเกลของละครทีวีเนี่ยถ่ายกันเนี่ยเราถ่ายเลิกประมาณ4 ทุ่มกว่า5 ทุ่มซึ่งมาละครปิดมันจบแล้วถูกไหมครับ พอกลับมาถึงบ้านก็มาดูรายการที่10อย่างเดียวอย่างเงี้ย ใช่ปะมันรู้จักอยู่ไม่กี่คนใช่ไหมครับ อย่างน้อยรู้จักวิทยวัฒน์หนึ่งคน อย่างเงี้ยมันจริงๆอันนี้เรื่องจริงคือมันไม่ค่อยได้ดูก็เลยไม่ค่อยได้รู้จัก เพราะนั้นแคสก็เลยต้องโยนให้ทางนี้เขา ใช่ทั้งหลายทั้งปวงนี่เป็นความผิดของคุณแดงแหละครับ อย่าใช้งานเยี่ยงทาสนะครับเขาเป็นสามีนะครับ ปล่อยให้กลับบ้านมาดูละเมงละครบ้างเลย เขา ฮะ ยอมเป็นทาสค่ะ นี่ ทาสหัวใจ นี่ น้ำเน่าเสมอค่ะ เดี๋ยวคุณหมิวจะเป็นสักขีพยานคำพูดของคุณแดงตัวนี้ว่าทั้งคู่นี้สวีทกันมากใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราค่อยเล่าเรื่องนั้น เดี๋ยวถามเรื่องของคุณหมิวนิดหนึ่งก่อนนะฮะละครเรื่องนี้ตกลงปิดก็เรียกอะไรปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เรียกโล่งแล้วหรือเปล่า ค่ะ แต่ก็สนุกดีนะคะ มันเป็นประสบการณ์ใหม่ เวลาที่เราไม่เคยทำไม่เคยเล่นรับบทอะไรแบบนี้แล้วเราได้มารับเล่น แล้วพี่อ๊อฟก็ให้อะไรอยู่เยอะให้สิ่งใหม่ ๆ ให้แนวทางในการเล่นแล้วก็มุมมองของพี่อ๊อฟเราก็รู้สึกว่าเราก็ได้ประสบการณ์คุ้มค่า พอมารับเล่นแล้วมีเวลาเลี้ยงลูกยังไงเคยพาลูกมากองถ่ายบ้างไหม อ๋อก็มีเขาแวบมากองถ่ายก็มีมาหาบ้างเหมือนกันค่ะ เป็นยังไงบ้างแพลงต้นผมอยากจะถามเรื่องเด็กน่ารักมากสองคนเนี่ย ค่ะ แพลงต้นเป็นคนยังไงบุคลิกเขาเป็นยังไง เขาจะเป็นคนร่าเริงทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่าตอนเนี่ยเขาจะเป็นคนพูดตรงๆเสียงดัง
เขาจะไม่กลัวใคร และเจ้าชู และจะชู อ้าว มาก เหรอ มากค่ะ ถ้าแบบเห็นสาวๆนี่โอ้โหปิ๊บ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 เขาใส่เลยแล้วแบบแสดงออกชัดเจนมากตาหวานอะเรื่องตาหวานส่งตาห ก็ วาน เขารูปหล่อเนี่ยฮะ อืม เคยเห็นบอกเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมา เคยเจอวีรกรรมอะไรที่ทำให้เราหน้าแตกไหม อ๋อ ก็มีเหมือนกันนะคะแต่ มีเยอะเลย ไม่กล้าเล่าไม่ทราบว่าจะดีหรือเปล่า ลองเล่า ลองเล่าดูคือเผื่อว่าคนที่แบบไม่เข้าใจน้องแพนต้อนนี้ฟังแล้วจะได้ คือต้นเนี่ยเขาอยู่กับผู้ใหญ่เยอะ แล้วก็เขาไปโรงเรียนมา บางทีเขาก็ไปรับคำนู้นคำนี้มา แล้วก็อยู่กับคนเยอะแยะเลยเราก็ไม่ทราบว่าบางทีวันหนึ่งเขาเก็บอะไรไว้บ้างอะนะคะแล้วก็มีวันหนึ่งเขาป่วยก็พอดีไปอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็มันมีชั้นเด็กเล่น แล้วก็มีเด็กอีกคนหนึ่งเขาเข็นคุณพ่อคุณแม่เขาเข็นรถมาไอ้ตอนก็บอกแม่น้องคนเนี้ยหน้าเหมือนหมาพ่อแม่เขาก็อยู่ตรงนี้คือหมิวคิดว่าไม่ใช่คือต้นต้องคิดว่าหมาเนี่ยน่ารัก แล้วก็อาจจะชมน้องหรือด้วยความคิดของเด็กอะไรก็ไม่ทราบหมิวขอโทษคุณพ่อคุณแม่ของน้องคนนั้นเลยนะคะว่าจริงๆเราคือไม่ได้เป็นคนสอนลูกอย่างนี้แต่ลูกเป็นคนบางทีเด็กอะปากอะเป็นพูดจาอะไรของเขาไปอย่างเงี้ยหมิวก็เลยสักพักหนึ่งก็เลยต้อนกลับไม่อยู่แล้ว เด็ก4 ขวบเอาอะไรกับเด็ก4 ขวบใช่ไหม น้องหมิวเป็นคนคิดมาก อ่าฮะ จริงๆพ่อแม่เขาไม่คิดหรอกใครจะมาคิดว่าแบบแม่จะไปสอนไม่ให้แบบพูดว่าหน้าคนอื่นเหมือนหมาเนี่ยมันไม่ได้ ลูกๆเขารู้ไหมว่าเราเป็นใคร เขาก็คงยังไม่ลึกซึ้งมากเพราะเขาก็4 ขวบนะคะแต่ก็บอกเขาว่าแม่ทำอาชีพอะไรแล้วเขาก็เห็นแม่ในทีวีเรื่องที่แล้วเจ้าสาวกลัวฝนอย่างเงี้ย อ่า เขาก็จะดูแล้วเขาก็จะจำเพลงได้เขาก็พอเพลงนี้ขึ้นมาเอ๊ะนี่เจ้าสาวกลัวฝนคือจะทราบว่าจะเกี่ยวกับถ่ายหนังสือนี่แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่ว่าถ้าลึกซึ้งคงยังไม่โตขนาดนะคะ เห็นใครไปหลอกแพงต้อนกับอีตันให้มาดูแม่ตอนที่แม่กำลังเลอะเทอะอะไรเนี่ยเกิดอะไร เขา ขึ้ มาน วันนั้นพอดีวันที่น้องหมิวแบบว่าต้องมุดท่อต้องอะไร ป้าแมวรับมา ต้องดำวันนั้นหมิวดำปีไปหมดเลย แล้วน้องหมิวก็สติแตกมากเพราะลูกมาแล้วก็จะแบบเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแม่หมิวถ้าเดินน้องหมิวเดินมาก็จะแม่หมิวครับต้อนรับแม่หมิวนะครับก็จะต้องรักแม่หมิวนะครับคือตลอดเวลา แต่ยืนห่างๆครับเพราะตัวเปื้อน แต่วันนั้นไม่ยอมเข้าใกล้เลย ไม่ยอมเข้าใกล้ตัวเปื้อน ต่างคนต่างดันต้นก็ดันน้องไปอย่างเงี้ยไปสิไปหาแม่ไปช่วยแม่สิคือรักแต่ว่าไม่เข้าใกล้เพราะวันนั้นดำมาก ดำไปมุดท่อ ถ่ายมุดท่ออยู่ครับมุดท่อกำลังหนีครับ ลองดูนะฮะ แม้แต่ลูกยังไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ เขาเคยชมแม่ไหมว่าแม่เป็นดาราเขาเคยชม อ๋ แม่ อ ว่าไง เขาเคยชม อืม ชมบางทีชมอาจจะไม่ได้ว่าสวยจริงๆอะแต่ปากหวานอะต้นอะ บอกแม่สวยจังเลยอะไรเงี้ย เขาจะชื่นช เขา ม ชมว่าไง บอกแม่สวยจังเลย แม่สวยเหมือนอ้ำเลย เขาชมอ้ำ ตกลงก็ชมอ้ำ ชอบจริงๆคือชอบอ้ำมากค่ะ 4 ขวบนี่รู้แล้วเหรอฮะว่าอ้ำสวย ก็เขาดูจากในโฆษณาไงคะแล้วเขาก็ชี้เนี่ยเขาชอบคนเนี้ย อืม เนี่ยแหละคนเนี้ยสวยเหมือนอ้ำเลยแม่ดีใจจังเลยแม่สาวได้ขนาดนั้น มาถึงเรื่องคุณออฟบ้างเหรอฮะกับคุณแดงเป็นไงฮะตกลงเรื่องภาวะการเงินคุณแดงยังคงดูแลการเงินของคุณออฟอยู่หรือเปล่าว่า ผมเคยดูช่วงไหนเหรอครับ ใช่ เราไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงเลยใช่ไหมฮะมาตลอดชีวิต ยังคงเป็นคุณแดงดูหมายความว่าต้องมีผ่านมาถึงผมดู ผมเคยดูช่วงไหนล่ะครับคุณวิทยาวัฒน์ ใช่ขออภัย ไม่เคยพี่ ไม่เคยดูแลเรื่อง ผมไม่สนใจเลยครับ เพราะว่าดูไม่ได้ฮะ ไม่กำลังพูดถึงภาวะการเงินในกระเป๋าของออฟฮะ คงเหมือนเดิมค่ะ ก็คือวันละ 200 ครับ อันนี้ไม่ได้โหดร้ายเลยนะคะ ไม่ได้เป็นโหดร้ายเลย ไม่ได้โหดร้ายข้าวกองถ่ายก็มีกินใช่ไหมคะใช่ไหมคะรถก็มีไปส่งน้ำมันเติมให้เรียบร้อย น้ำก็มีกิน ทุกอย่างมีหมดแล้วแล้วคุณจะเอาอะไร จะเอาอะไร คุณมีค่าใช้จ่ายอะไรเหรออ่ะบอก ไม่ ที่ตอบ มี ที่ตอบ มันไม่ได้ใช้จ ตัว ริ ไว้ ง เฉย มันไม่ได้ใช้จริงๆครับ ไม่ได้ใช้ เพราะว่า โอเค ชีวิตมันอยู่กับที่ทำงานกับบ้าน2 อย่าง เพราะว่าไม่ชอบไปไหนเลย ไม่แอบเที่ยวบ้างเลยฮะไม่หนีเที่ยวบ้างเหรอ ไม่ต้องแอบอะครับไม่รู้จะแอบไปทำไม แล้วก็ไม่ชอบ แอบเพ เที่ ราะ ยว เขาจับได้อยู่ดี เพราะใช่ก็ไม่ชอบเที่ยว เออ ชีวิตผมอยู่กับผับกับบาร์มาเยอะมากเพราะผมร้องเพลง เป็น แล้วผม ขาร็อกมาก่อน อยู่กับตรงนั้นมาตลอดนะครับ ไม่เอา มัน แล้ว มันก็เลยแบบออกจากบ้านก็ไปที่ทำงานจากที่ทำงาน ผมจะมีอยู่ที่เดียวที่อยู่ห่างภรรยามีอยู่2 ที่ครับ คือ1สนามฟุตบอลเพราะภรรยาผมไม่เตะบอล นะครับ กับอีกอันหนึ่งคือศูนย์
พระเครื่อง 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 ครับก็ผมเข้า เพราะ ไป ว่าภรรยาไม่เตะพระเอ้ย เขาไม่ชอบเดิน เขาไม่ชอบเดินตรง ไม่ นั้น ไอ้ที่200เนี่ยค่ะแต่ไม่มีใครรู้ว่าเวลาที่แบบว่าไปเช่าพระทีเนี่ยโอ้โห นี่สะเทือน บท ค่ะ จะใช้เงินก็ สถาบันการเงิน ทบ สะ ต้ เทือนค่ะ สถาบันการเงิน สะเทือนแม่พระเนี่ยนะอันเนี้ยศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ เลยนะ องค์เนี้ยโอ้โหนี่ขออะไรได้หมดเลยหลวงพ่อเลยนะ แก้ว หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน เนี่ยแค่ความจริงเขาซื้อขายกันในตลาดเนี่ยโอ้โหเหยียบล้านเลยนะแดง แต่ออฟเนี่ยจะจับได้แค่ 250,000เนี่ยแดงว่าน่าจะโอเคมะเป็นการลงทุนที่โอเคมะอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนาทีทอง ก็ต้องเกินก็ต้อง อ่า น้ำแม่นะน้ำแม่นะ นี่ คือพระองค์เนี้ยจริงๆเป็นของเพื่อนผมเป็นเจ้าของศูนย์พระเครื่องนะชื่อเทพกำแพงเขาเป็นคนที่มีความชำนาญเรื่องพระกำแพงเพชรเขาเลยฉายาเขาเลยเทพกำแพงแต่เป็นร้านที่ผมเข้าไปขโมยพระบ่อยมากนะครับ เพราะว่าอ้าวขอซื้อก็ไม่ให้ ขายก็ไม่ขายจะเอาไว้ใช้อะไรก็ไม่เอาตกลงไงไม่ให้ใช่ไหมก็ขโมยเดี๋ยวไม่ยากถูกไหมฮะคือพระบางองค์เนี่ยหวงมากถึงขนาดถึงไม่ยอมก็เลยต้องใช้วิธีไปบนกับพระ ก็วันนั้นชวนเข้าไปวิท ไป ยา ไหว้พระก็บอก แล้ว ขอให้ ไป ดลบันดาลใจให้เพื่อนเนี่ยยอมให้พระกับเรา มันต้องสองเด้งไหมฮะ ใช่ ว่าเราต้องดลบันดาลใจให้ภรรยายอมเซ็น อันนั้นลืมครับ อันนั้นลืมเหรอฮะ อันนั้นลืมก็เลยต้องมานั่งขอครับลืมโดยให้พระโดนบันดาลใจให้เมียจ่ายตังค์ด้วย ก็เลยต้องมานั่งขอเอง แต่เพื่อนให้นะเพื่อน ในที่สุดก็ เพื่อนมันก็ใจอ่อนเพราะว่า มันก็คงคิดว่าคงไม่ได้คืนแล้วล่ะ เออ แต่ที่ได้คืนดูเหมือนว่าจะเป็นอะไรฮะ ของเก่า อ๋อค่ะของเก่านี่คือไปขนซื้อมา อันนี้ก็นานแล้วนะคะ คุณออฟนี่เป็นคนที่รักของเก่าเป็นนักโบราณคดีมาก ก็ ว่างั้นเถอะ ใน นะ บ้านนี่มีเหมือนโกดังเก็บของเก่าเลย อืม ก็จะแบบวางเต็มหมดเล พวก ย อะไรฮะที่ชอบนี่พวกอะไรออฟชอบอะไรมากพวก มี ของ ผมชอบหมดทุกอย่าง มี ครับ ตะเกียงนี่เป็นร้อยเลยนะคะ ตะเกียง ตะเกียงที่แขวนอยู่ตามโรงรถบ้างอะไรบ้างที่บางวันก็แบบแดงเข้าไปรถตามต้นไม้ก็หัวโขกปุ้งเฮ้ยอะไรเนี่ยเอามาวางตรงนี้ได้ยังไงก็จะหัวโขกประจำ ไม้ประตูหน้าต่าง ทุก ว อย่าง กบ เลยค่ะ โต๊ะตู้ ตู้นี่เยอะมากไฟโคมไฟเขาบอกโอ้เนี่ยหินอลาบัสนะ แบบกี่แสน แล้วก็มาโกหกเราว่า 50,000 ตู้วิกตอเรียวิสวยจังเลย50,000 เป็นไปได้ยังไง มันสวยมากอะค่ะมันแบบหูมัน อ๋อแม้แต่คุณแดงเห็นก็เห็นว่า ช สวย อบเลยค่ะว่ามัน อ๋อ สวยเป็นของฝรั่งเศสแล้วก็บอกว่าออฟซื้อไป500,000 50,000 เป็นไปได้ไง 50,000โอ้โหจริง ๆ ร้านเนี่ยขายถูกแดงอะไรอย่างเงี้ย จริงมันประมาณ300,000 กว่ากับ400,000นะครับ แล้วเราก็แบบว่าโอ้โหพอรู้ราคาบอกว่าเนี่ยคุณยังค้างเงินเราอีก3 ล้านบาท โอ้ จ่ายไปแล้วล้านกว่าบาทเนี่ยนะ แล้วยังค้างอีก3 ล้านกว่า บอกเฮียเอารถ10 ล้อมาเลยนะ ไม่ต้อง6 ล้อไม่ต้องกระบะนะเอา10 ล้อมาเลยช่วยขนกลับไปทั้งหมดเลยเนี่ยที่เอามาตั้งไว้เนี่ยเอามาขนกลับไปให้หมด ไม่มีตังค์จ่าย ไม่จ่าย แต่เขาจะดีนะฮะเพราะว่าจริงๆ แล้ววันเวลาผ่านไปของพวกนี้มันขึ้นราคา เสียดายไหมในที่สุดคือภรรยาไม่ยอมจ่าย ก็ เงิน เสียดายอะทำไงได้อะทำไงได้ เพราะว่าเราขอเขาเอาไว้ก็ไม่ได้ถูกไหมของเขาก็ต้องเอาไปขายอะครับ อืม แต่ว่ามาจอดอยู่ที่บ้านผมนานนะ นานแล้วในที่สุดก็คือ ก็คืนครับ เป็นคำสั่งมาจากเบื้องบนที่เขาสั่งมาว่าขนคืน เอาขน เราก็เลยต้องยอม พระเครื่องตอนนี้มีอยู่กี่องค์ครับ ก็ไม่เยอะครับประมาณ ประมาณ 50 องค์60 องค์ ก็ไม่น้อยนะแต่ละองค์นี่คือแบบเจ๋งๆทั้งนั้นเลย พกติดตัวนี่มีอะไรยังไงบ้าง ผมพกเครื่องรางมากกว่า เครื่องรางนั่นอะไรฮะที่ นี่ แขวน นี่ตะกรุดครับ ตะกรุด แล้วมีพระก็มี พระอะไรฮะ อันนี้ สำหรับ เป็น เซียนพระว่าระดับออฟพงษ์พัฒน์เนี่ยเซียนพระเจ๋งๆนี่เป็น ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพิมพ์จิ๋วครับ โอ้โหเล็กจิ๊ดเดียว ครับนี่พระรอดฮะเพราะมาออกรายการอย่างนี้ต้องแขวนพระรอดครับ เพราะอะไรฮะ ให้รอดตลอดรอดฟังจากรายการตี10ครับ โอ้โหไม่ได้เอามาฆ่าแหมโอ้โหนี่ นี่พระพิฆเนศครูบาอาจารย์เรา อันนี้เป็นศิลปะเขมร นี่พกติดตัวอย่างนี้ตลอดเลยนะฮะมีอย่างอื่นไหมฮะ นี่ครับ มาเป็นพวงฮะ โอ้โหนั่นอะไรเนี่ยฮะกี่องค์ทั้งหมดฮะ มีองค์ไหนกัน จะเข้า เมีย มา ได้ ก็ ไหม ได้นะ ผมไปส่งลูกผมก็หยิบพวงใส่กระเป๋ามันชินนะฮะ เออ มีผมนี่แค่ขับรถไปส่งลูกต้องหยิบทั้งพวงนี่ ไม่ได้ ประจำเลย พวกนี้เป็นเครื่องรางครับแพะหลวงพ่ออ่ำอันนี้อย่างไรฮะ หนุมานหลวงพ่อสุนนี่ผ
เสือครับเสือจิ๋วหลวงพ่อปลา โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยเลี่ยมมาสวยด้วย อันนี้จะเป็นหมากทุยอยู่ในนี้ครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหมาก หมากเลยฮะมัน บั ถึ ก ง ชุยคืออะ ห ไร มากต้นหมากนะครับ อ๋อ ของหลวงปู่เอี่ยมท่านจะเอาใส่ผงกระดาษสาระอุดผงเป็นพิธีของท่านนะครับกรรมวิธีการทำเครื่องรางนี่ยากมากกว่าจะได้แต่ละชิ้นแล้วก็มอบให้ลูกศิษย์ซึ่งจะต่างจากพระเครื่องใช้พิมพ์เอา อย่างนี้อย่างเบี้ยแก้เนี่ยครับ ยังมีฮะยังมีฮะ เบี้ยแก้นี่ก็ของหลวงปู่รอดไว้ในโรง การ นี่ก็ คุณใส จะมีข้างในมีประหลอด อย่างนี้นี่ตะกรุดข้างในเป็นตะกรุด โอ้โหอันนี้หนักเลยนะครับ นี่เป็นทองหมดแล้วฮะ ที่ใส่เป็นทอง อ๋อหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นี่หลวงพ่อปลา นี่หลวงพ่อปะโอ้โห หลวงพ่อปลาวัดบางเขี้ยครับ วัดของท่านจริงคือวัดบางเขี้ยวัดบางเขี้ยเก่า แต่ว่าปัจจุบันเขาเรียกว่าวัดมงคลสุทธาวาส อ๋อ ในหลวงท่านพระราชทานรัชกาลที่5พระราชทานเป็นเปลี่ยนชื่อเป็นมงคลสุทธาวาสแต่ว่าเมื่อก่อนเป็นวัดบางเขี้ยเพราะว่ามีตัวเรียกตัว ตัวเงินตัวทอง ครับตัวทองนั้นเยอะ อ๋อ ชาวบ้านก็เลยเรียกเป็นของโบราณอันนี้เป็นเม็ดยาครับเม็ดยาของหลวง เม็ดยา เม็ดยาหลวงปู่บุญ วันหนึ่งถ้าไม่ไหวจริงก็ทาน ไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริงๆนี่หมายความว่าเกิดอาการแล้วอ๋อนี่เม็ดยา เม็ดยานี่เป็นสมุนไพร ครับ นะฮะโอ้แล้วนี่แหละครับ นี่ตะกรุด นี่ตะกรุดอีกโอ้โหเยอะมาก วันปกติ สำหรับเซียนพระ ผมยกให้กันแล้วกันนะ นี่เยอะมากเลย นี่เฉพาะที่พกติดตัวนะฮะ อยู่บนหิ้งที่บ้านได้อีกมากมาย โอ้เช้ามานี่เปิดตู้เซฟส่อง ส่องทุกวัน ลูกเรียกว่าคนส่องพระ เนี่ยครับ คนส่องพระ อันนี้ไว้ โอ้นี่มีดหมอด้วยฮะ ครับเป็นไว้ปราบผี มีมีดหมอด้วยนะครับ ทั้งหมดนี่ผมขโมยเข้ามานะพี่ชิ จริงๆผมขโมยเพื่อนผมมาในร้านเนี่ยที่เทพกำแพงเนี่ยผมขโมยแล้วทุกวันนี้มันยังไม่รู้เลยว่าผมขโมยมามันจำไม่ได้ เอาเลย ถ้าจับได้ก็งานนี้แหละครับพี่ออกอากาศนี่แหละครับ คุณเทพกับแพง เพื่อนเรียนสมัยเรียนด้วยกัน ที่หายไปอยู่ ทั้งหมด กับตัวคุณ อยู่ที่นี่ ทั้งหม ครั ด บ แล้วนะครับ ที่เห็น ตกลงยังไงกันแน่เนี่ยมันเลยรู้เลย เรื่องพระเครื่องนี้ส่งผลถึงลูกด้วยป่ะฮะ ผมไม่รู้ว่าชอบหรืองกนะเพราะว่า บอกอยากได้อะไร อยากได้นี้ไหมลูก อยากได้ ตะเกียงชอบไหมชอบตู้ชอบไหมชอบรถก็ชอบพระก็ชอบ ไม่รู้ว่าชอบจริงหรืองก ผมไม่แน่ใจ เอาทุกอย่าง เอาหมดเลย เอาทุกอย่าง ตัวเล็กผมแม่เขาจะว่าผมประจำว่าแทนที่อยู่บนรถจะให้ลูกท่องสูตรคูณไปท่องชื่อพระ ท่องทุกวันเลยค่ะ แล้วจำได้หมด ตะ เล กรุด ย ต้องหลวงพ่ออะไรตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ โอ้เป็นสูตร เบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโรงครับ โอ้ เขาจำได้ อายุเท่าไหร่นี่คนโต คนโต8-9 ขวบครับ 8-9 ขวบเอง เขาท่องมานานแล้วครับ รู้เรื่องพระเครื่องหมด ตอนนี้เริ่มเขียนยันแล้วฮะเขียนยัน ยืนยันไปที่กระเป๋า ก็มีอยู่วันหนึ่ พระ ง เครื่องด้วยไหมฮะ ออกจากบ้านใส่พระไป5 องค์ เป็นพระหลวงพ่อทวดรุ่นใหม่นะครับผมใส่ตลับให้เขาแล้วก็เป็นสร้อยเส้นละองค์เขาเอา5 เส้นเลยใส่รวมกันเลยเฮ้ยเอาไปทำไมตั้งเยอะแยะไอ้หนูวันนี้สอบพ่อเอาแล้วใส่ไปทำไมอ่ะเอาใส่ไปทีต้องใส่ไป ไปถึงไปโกหกเพื่อนบอกว่าพระบอกข้อสอบเนี่ยหนูโกหกเพื่อนว่าพระบอกข้อสอบ เราทำได้หมดทำได้ ซ่อม5 วิชาไอ้5 องค์เนี่ยซ่อม5 วิชา เอาไปทั้ง5 องค์ซ่อม5 วิชา ครับคือตอนนี้เขาบอกว่าบ้าทั้งพ่อทั้งลูกเลยเครื่องรางแต่เขาชอบจริงๆนะชอบ เออเลย ไม่รู้ว่ามี ผมมาออกรายการตี 10ผมก็ต้องแคล้วคลาดเหมือนกันนะฮะ ผมขายผ้าอะไรวะ ผม ชมได้ มี ระวัง เดียว นะคะ อะไรนะ ถ้าเขาขอดูนี่ต้องระวังค่ะ ดูเฉยๆไม่ได้ชื่อเทพกำแพงไม่ต้องกลัวครับ ผมเป็นหลวงพ่อทวดองค์เดียวฮะ อ๋อ องค์เดียวฮะนี่คือปี 2497 ครับผมพิมพ์พระรอด พิมพ์พระรอดครับคือปี 2497 นี่คือเป็นปีแรกใช่ไหมฮะ ครับผม รุ่นหนึ่งเลยใช่ไหมฮะ ครับผม เพื่อนผมมีอยู่คนหนึ่งมีวันหนึ่งเขาเอาบอกว่าเอามาแล้ว5 องค์จะมาแจก โอ้โห ปี 97 เลยครับ ครับผม พวกเราหยิบออกมาดูบอกเฮ้ยนี่มันพระใหม่เดียวใช่ 1997 ไม่ใช่ 2497 นะ เป็นไงฮะ ใช้ได้ไหมฮะ ผมเป็นคนที่ดูหลวงพ่อทวดไม่เป็นนะครับ บอกตรงเลยเพราะว่าจริงๆต้องศึกษาเฉพาะทางจริง หลวงพ่อทวดเป็นพระสมัยอยุธยาเมื่อ 400 กว่าปี ครับ จริงๆ ท่านเป็นสมมุติเทพในความคิดของผมนะฮะ ครับ นะโมโพธิสัตว์โตอาคันติมายะอิติภควาจบ แล้วก็รูปของท่านนี่จะใหม่จะเก่าจะแท้ไม่แท้ ผมบอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์เสมอเพราะว่าเป็นสมมุติเทพแล้ว ที่เขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะ อันนี้ โโห ดีครับดีครับ คือ ถ้าใส่คอเราก็คง
สุดยอดครับนี่รันตรายสุดยอดนี่รันตรายคือหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ครับขอบคุณ ท่าน นะ แดงเก็บไว้ไหมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณนะแล้วก็ชมพระกันนะฮะสำหรับเสียงพระนี่สวยๆทั้งนั้นเลยลงนั่นมาคุณมาร์ทตั้งนิดหนึ่ง ตั้งนานทำไมไม่พูดวะ ก็ไม่ได้ถามเรา ก่อนไง เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าอะไรเรื่องพฤกษศาสตร์นี่เก่งมากด้วยเป็นคนที่แบบว่าชอบต้นไม้ต้นไหนเห็นได้ข่าวว่า แบบคุณออฟเลย ใช่ครับ เพราะว่า เห็นชอบต้นไหนนี่ขอซื้อเลยใช่ไหมฮะอย่างเช่นอะไรเคย ก็ มีหตุ คือ การณ์ เวลาขับรถผ่านอย่างเงี้ยครับขับผ่านปุ๊บเราเห็นแล้วบ้านนี้ปุ๊บเราก็เบรกเลยครับเสร็จก็ขับรถถอยหลังกลับไปกดออดเลยฮะแล้วก็ค่อยๆถามว่า ซื้อที่ไหนซื้อมาโตหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ ขอซื้อต้นไม้เขาเนี่ยนะ ขอซื้อฮะ มีคนก็ขายไม่ตกใจจะมาขอซื้อต้นไม้ ก็ต้องไปแบบเนียนๆหน่อยฮะไปบอกว่าซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วค่อยๆหวานว่าถ้าพี่ไม่ชอบแล้วขายต่อผมนะหรือจะย้ายบ้านอะไรอย่าง เช่น เงี้ยครับ ต้นอะไรที่ไปขอซื้อเขาเนี่ยครับ ก็พวกต้นปรงนะฮะปรงญี่ปุ่นนะฮะ ปรงเหรอ ครับ เป็นอะไรเป็นสนหรือเปล่าฮะ ไม่ฮะเป็นพวกปาล์มครับ ปาล์มอ๋อเป็นปาล์มชนิดหนึ่งผมขออนุญาตถามนิดหนึ่งที่บ้านผมเนี่ยวันก่อนที่ผมเห็นหิ่งห้อยอยู่ตัวเดียว ครับ เราจะทำยังไงที่จะเพาะหิ่งห้อยในบ้านเรา ยากครับผมว่าหาคนชื่อหิ่งห้อยมาอยู่จะง่ายกว่านะ ไม่ออฟคือคนเรานี่เราเพาะพึ่ง ครับ เราเลี้ยงพึ่งเรา ครับ เลี้ยงโน่นเลี้ยงแล้วทำไมหิ่งห้อยเนี่ยทำไมเราเพาะไม่ได้ ผมอยากได้สัก100 ตัวในบ้านผมเนี่ย ยาก ทำไม ฮะ ไม่มีใคร แล้วมัน ทำ ต้องมีชอบต้นอะไรสักอย่างไหม มันชอบต้นอะไร มันจะต้องมี ต้น ชอบ ลำพู ต้นอะไร ลำพูก็ ใช่ ก็อยู่เยอะฮะแต่ส่วนมากมันต้องเป็นเหมือนกับอยู่ตามบึงตามหนองน้ำอะครับ คือเป็นเรื่องของระบบนิเวศครับ ถ้าเราเอาต้นลำพูมาปลูกที่บ้านนี้ได้ไหม ไม่ได้ฮะ ต้องมีน้ำ ครับต้องมีน้ำครับแล้วก็ต้องเป็นน้ำสะอาดเหมือนกับมีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะขายเป็นลังๆไม่ได้เหรอ โอ้โห เนาะแล้วไปขายตามบ้านแล้วทุกบ้านจะได้มีหิ่งห้อย เราไม่ต้องนั่งไปสมุทรสาครไม่ต้องนั่งไปดำเนินสะดวกไปดูหิ่งห้อย2 ล้านตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปล่อยไว้ในห้องในบ้านมันก็น่ารักดีอะแวบแวบแวบ เดี๋ยวมันก็ตาย ผมว่าระวังมันจะมาก้อนขนาดนี้นะก็แวบ ไอ้นั่นมันกระสือแล้วครับ ระวังนิดนึง กลับมาถึงเรื่องคนหมิวอีกนิดหนึ่งนะสภาพที่เราเห็นในกองถ่ายกุหลาบสีดำเนี่ยเราเห็นคู่นี้เห็นบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณหมิวกลับไปบอกคุณก้องบอกว่าอยากจะให้เหมือนคู่นี้จังเลย อ๋อนี่แอบไปบอกเหรอเนี่ย นี่ผมเพิ่งรู้นะ จะเป็นความจริงนี่เนี่ยฮะ เคยเล่าให้ฟังประจำเลยคู่พี่แดงพี่ออฟน่ารัก ไปเล่าให้คุณก้องฟังว่ายังไงบ้าง ค่ะเขาจะเป็นคู่ที่ดูแลซึ่งกันและกันนะคะเป็นห่วงเป็นใยกัน แล้วก็จะมีบางทีพี่ออฟย่องมาข้างหลังจะมาเหมือนจะมาจุ๊บอะไรอย่างเงี้ยจะมาเซอร์ไพร หอม ส์ แก้มภรรยา แต่ต้องแล้วแต่อารมณ์พี่แดงด้วยนะว่าอารมณ์ไหนบางทีมี ไปขัน ลำ ตบ คาญ อะไรเงี้ยไม่มีใช่ไหม จะเป็นที่ลำคาญ แต่พี่ออฟก็จะเป็นอย่างเงี้ยจะคอยมาเดี๋ยวจะมาหอม เดี๋ยวจะมาจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กกันน่ารักอะหมายว่า คือเขาหวาน ลูก แต่เราไม่หวาน ลูกโตแล้ว แต่ก็ยังเป็น แทนที่จะเป็นตรงข้าม ไม่หวาน อ๋อ เลย คุณออฟนี่เขาจะมาแอบหอมแก้ม แอบหอมเป็นห่วง เฮ้ยรำคาญ อย่างบางทีกลางวันถ้าพี่แดงไม่มาไม่ทานข้าวกลางวัน โอ้โห ป็น เล ป ย ระ ฮะ จำ ไม่จะรอทานพร้อมพี่แดงยังไงก็รอไม่ทานข้าวกลางวัน ผมเป็นคนน่ารักนะครับคุณวิทยาวัฒน์ เลิกครับไม่รู้เหรอครับว่าออกจะร็อกห้าว ไปส่งลูกไปโรงเรียนเองด้วยอ่ะ อืม แบบว่าลูกซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปอะไรเงี้ย ใส่ไป หรือว่าผู้ชายทำอย่างนี้น่ารักดี ฮาร์เล่ครับ ไปส่ง ฮาร์เลย์ ลูก เดวิสัน ไป ต้ โร อง งเรียน ฮาร์เล่ตัวเล็กผมต้องฮาร์เล่พ่อวันนี้ฮาร์เล่พ่อวันนี้สติงเล่เปิดหลังคาฝนตก อะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาลูกนั่ง ฮาร์เล่ค ฮา รับ ร์เลย์เดวิสัน ครับ ไปส่งที่โรงเรียน ครับ ไม่กลัวเจออุบัติเหตุอะไรนะครับ โอ้โหแม่เขาด่าผมทุกวันเลยเนี่ยบนบอกว่าขอร้องได้ไหมอย่าเอาไปได้ไหมอะไรได้ไหมได้ยินเสียงสตาร์ทปึ้มพวกนี้เขาโกรธมาก เดี๋ยวลูก ตอนหลังต้อง ไป เข็นออกไปสตาร์ทข้างนอก ต้องเข็นกัน2 คนพ่อลูกแล้วก็หาย เดี๋ยวถามกลับมาอีกนิดหนึ่งแล้วพอไปบอกคุณก้องว่าคู่นี้สวิตอยากเป็นอย่างนั้นอย่างไรแล้วคุณก้องเขาพูดว่าไง เราก็พยายามที่จะทำเห็นอะไรดีๆของพี่เขาบางทีเราก็ เออ ก็จะมาบอกกันว่าเราก็ต้องคอยเติมเต็มให้กันแบบนี้นะ แล้วก็ทำแบบ ฮะก็ทำเหมือนกันนะคะ อ๋อแสดงมีแอบหอมแก้มมาสิเนี่ย แอบหอมแก้ม แอบหอม ใน แก้ม ที่สาธารณะแบบทั้งคู่นี้ หรือเปล่าเขาเป็นคนโรแมนติกไหมคุณก้องเป็นคนโรแมนติกไหม เขาเป็นคนโรแมนติกค่ะ ค่ะ เจ้าชู้ไหมรูปหล่อแบบนี้เจ้าชู้ไหม อืมอันนี้ก็ไม่ทราบ อันนี้ก็ไม่ทราบ
ที่เราทราบคือไม่เจ้าชู้ ค่ะ ใช่ไหม ก็คิดว่าเขาน่าจะให้เกียรติเราในส่วนหนึ่งแต่ผู้ชายโดยทั่วไปก็ต้องชอบผู้หญิงสวยหรือว่า เราสวยแล้วหมีเราต้องบอกเราสวยอุ้ยเราสวยแล้วเขาก็ต้องไม่มีใครไปสวยกว่าเราก็จะไม่ชอบใครล่ะคิดแค่นี้แหละสบายใจ สบายใจ เขาก็จะหลอกแดงมาตลอดแบบนี้ว่าเราสวยแล้ว สวยแล้วใช่ไหมเราจะ เขาไม่ไปไหนหรอก ถูกไหมครับไม่หรอกผมว่าชีวิตรักเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันจะต้องบอกกันอยู่ตลอดเวลาคือฉันรักเธอเธอรักฉันนะ อืม บางครั้งเนี่ยมันพอมันไม่ได้บอกเนี่ยมันเหมือนลืมอ่ะเพราะฉะนั้นผมทำไมผมต้องไปแอบหอมแก้มเขาอะไรเขาย่องไปข้างหลังบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องกรรมวิธีของการสร้างการเติมตรงนี้ของพี่ก้องกับพี่หมิวก็จะอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าพี่ก้องอาจจะขี้อายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เชื่อเถอะผมว่าท่องไว้คิดไว้แล้วมันชีวิตคู่มันจะอย่างนี้เลย อย่างหนึ่ง ยอด อย่างหนึ่งที่คุณออฟกลัวที่บอกว่าทานโทษในนี้เขาเขียนเอาไว้นะฮะบอกว่ากลัวภรรยาจะตายก่อน กลัวครับ แล้วทำไมต้องกลัวแล้วไปคิดถึงเรื่องตายก่อนทำไมยังไง ไม่รู้มันอยู่ ผมอยู่กันมา 20 ปีนะ อ่า จากวันที่จีบกันครั้งแรก 2528 อืม นี่มัน 2,548 20 ปีแล้ว เจอหน้ากันปีละ 300 กว่าวันเอง ก็เกือบทั้งปีอะครับมันแทบจะไม่ได้ห่างกันเลย นั่นแหละสิ เจอหน้ากันทุกวันจริงๆครับ ก็เลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันต้องหายกันไปคนหนึ่งผมขอเป็นไปก่อนดีกว่า มันเกิดอะไรขึ้น ไม่ แน่ ต้องกลัวรับไม่ได้นั่นเอง ะรย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนจะอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นความฟุ้งซ่านส่วนตัว เวลาใครขับรถเร็วๆก็จะเกาะอะกลัวตายแล้วเดี๋ยวลูกเป็นไรไปลูกจะอยู่ยังไงเราจะเลี้ยงลูกจะมีที่พึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยพอมีลูกอะเรื่องใหญ่พี่หมิวเป็นไหม คิดเยอะ เป็นนะ อะ เป็น ขึ้นเครื่องบินก็กลัวอะไรก็กลัวก็บอกว่าอ๋อถ้าเกิดแดงตายก่อนเนี่ยพอพูดเรื่องตายก็จะต้องแบบเธอพูดอะไรเธอเป็นบ้าอะไรที่พูดไม่ได้นะห้ามพูดอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละสิ ตายเลิกห้ามพูดกับผมโกรธ โอ้ ไม่เอาฉันจะเลิกกับเธอเนี่ยโอ้โ ห้ามเลย โอ้โหเป็นเรื่องเลยควันขึ้นวันนั้นไม่ทำอะไรเลยนะ ไม่ให้พูด ไม่ห้ามพูดไม่ แต่ ไ พูดว่าอะไรเขาไม่ได้นะคะจะต้องมีปัญหาแบบตกกระไดหรือว่าแบบหกล้มอะไรอย่างเงี้ย ไม่ เหมือนเขามีของอะไร เดี๋ยวลบหลู่ไม่ได้ ล เหรอบ หลู่ไม่ได้อ่ะ ถ้าเกิดไปว่าเขาวันนั้น ว่าเขา คุณแดง ไม่เดี๋ยวนั้นเลยค่ะ จะตกกระไดแล้วก็ขาแพงอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเหมือนเขาว่าไม่ได้ไง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ของแรงของ มัน แรง ของแรงอะของแรง สนใจเดี๋ยวสอนให้ แอบถามอยู่ข้างหลัง ก็พกซะขนาดนี้ ไม่เห็นบอกว่านอนนี้ต้องลุกขึ้นมาอังจมูกเลยฮะ มันเป็นโรคจิตนะอันนั้น เกิดอะไร เป็นหมดแล้วลูกเต้าเป็นหมดบางทีแล้วลูกป่วยนี่ผมจะไม่นอนเลยคือแบบ มันจะกังวลว่าเอ๊ะจะมาจับตัวเข้าตัวร้อนไหมแล้วบางทีแบบ ยังดูว่ามันยังกระเพื่อมอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย หายใจอยู่หรือเปล่า กลัว ไม่มีใครเขานั่งทำกันอย่างนี้ว่านอนอยู่กลางดึกกลางดื่นตี 2 ตี 3ลุกขึ้นมาอังจมูกเมียดูยังหายใจอยู่เว้ย ไม่ใช่ อันนั้นฉันดูว่าตายหรือเปล่า บางทีช่วงเขาไม่สบายอะไรเงี้ยครับ ไม่สบายเลยแดงปีโรคประจำตัวอย่างหนึ่งคือเป็นโรคขาดโพแทสเซียม มันจะมึนหัวอะไรอย่าง คื เงี้ อย บ้านหมุนเคยไหมฮะโรคบ้านหมุนน่ะ โรคบ้านหมุน ลืมขึ้นมาพวกลุกไม่ได้แล้ว ควบ บ้าน คุ ห ม มุน ไม่ได้อะไรเงี้ย บ้านหมุนเพราะว่ามันจะมีเกลือแร่อยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกโพแทสเซียมเนี่ยตัวเนี้ย ในเลือด ถ้าขาดครับผมถ้าขาดแล้วจะมีอาการแบบนี้ และนี่คือไหลตาย อ๋อ ก็คือหลับแล้วตายไปเลยนะ นอนหลับ ก็หมอมาบอก ไตื่น ผม เลย ทำไมอ่ะ เราก็เลยต้องอังจมูกให้ดู ยังวิ่งยังหายใจอยู่เอาจริง เห็นบอกว่าคุณแดงเขาเข้าไปอบตัวนี่ก็ต้องเช็คด้วยว่ายัง มา อยู่ เคาะประตู ๆไม่นั่ คื น ออบตัวเราก็ต้องล็อกประตูอ่ะก็ไม่จะไม่ให้ล็อก ไม่ ไม่ได้ หรอก เดี๋ยวเกิดเป็นไรไป เอ้า อบตัวนี่ อยู่เป็นลมคาพับเข้าไปแล้วก็เปิดออกมาเหลือตัวแค่นี้ อบนานไปหน่อยไม่ได้ผมก็ต้องเปิดทิ้งไว้นะ เดี๋ยวมีอะไรจะไปดูอ่ะเป็นลมมีนะบางคนแบบว่าเหงื่อออกมากๆครับร้อนๆอ่ะ ก็ เป็น ช็อก ลมแล้วช็อกอย่างเงี้ยก็เป็นแล้วหมิวขำ หมิวเคยไหม โรคจิต หมิวอบตัวป่ะอยู่ที่บ้าน ไม่ค่ะ แต่ว่าหมิวกำลังคิดถึงตอนเล็กๆ ตอนที่หมิวมีลูกคนแรกอะตอนที่ลูกเด็กๆมาก นั่นแหละ หมิวเป็นอย่างนั้นเลยอะหมิวนอนหลับกลางคืนไม่สนิทเลยเพราะหมิวกลัวลูกตาย ใช่ แล้วหมิว สา คิ มารถ ด รู้ ย้อนไปว่าทำไมมันเป็นได้ถึงขนาดนั้น แล้วเมื่อกี้พอพี่พูดหมิวบอกหมิวเคยเป็นนะ เป็น กลัวลูก อ๋อ ตาย เด็กๆ ลูกคนแรกปกติแล้วคนไทยเนี่ยจะให้ลูกนอนคว่ำใช่ไหมคะ ใช่ แต่ จะหายใจ ลูกคนแรกของหมิวยอมอ่ะยังไงก็ไม่ยอมให้นอนคว่ำอ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวหัวจะไม่สวยหรืออะไรอย่างเงี้ย อ๋อ หมิวให้นอนหงายตลอดเลยอะ ก็งงหายใจไม่ออก กลัวลูกตาย
ตอน ก็เป็นเหมือนกัน ค่ะคอยมาดูตลอดนะคะว่าเขายังหายใจหรือเปล่า เห็นไหมเป็นหมดทุกคน ลูกเด็กๆนะคะคนแรกแต่คนที่สองไม่เป็นขนาดนั้น มาร์ทอะแล้วมาร์ทตอนลูกมาร์ท ยังโอ้สนุกสนานเราคุยกันไปเรื่อยๆเรื่องของครอบครัวซึ่งอยู่ในสายตาของท่านผู้ชมมาตลอดโดยเฉพาะคู่นี้นะฮะหลายสิบปีคุณหมิวนี่ก็หลายสิบปีตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เรียนโรงเรียนเตรียมนะฮะมาเรื่อยจนกระทั่งบัดนี้มีครอบครัวแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนุกสนานที่จะเรียนรู้เพราะว่าอยู่ในสายตาเป็นคนของประชาชนว่างั้นนะครับว่างๆต้องขอเชิญทั้งครอบครัวคุณก้องด้วยนะฮะและเด็กๆ2 คนด้วยน่ารักมากนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดอะไร จะปวด ไม่แน่นะ แม่พิธีกรหน้าเหมือนหมา สนุกนะนั่นน่ะสนุกเลย ไม่เป็นไรนะฮะไม่โกรธครับ มีคนทักเยอะแล้วครับว่าเหมือนแมวเหมือนหมาเนี่ยฮะเยอะชินนะชินเอ้ากุหลาบสีดำทุกวันจันทร์อังคาร ค่ะ ช่อง 3 นะฮะก่อนรายการติงสิทธิ์นะครับ แล้วก็วันจันทร์นะฮะแน่นอนว่าเป็นละครคุณภาพอีกเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะทั้ง2 ท่านนี้คุณมาร์ทด้วย ลองดูนะครับว่าพระเอกหน้าใหม่คนนี้จะไปได้ไกลถึงฝั่งฝันตรงไหนบ้าง ส่วนคุณหมิวนี่ก็เป็นบทที่ท้าทายอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ท่านต้องติดตามไปจนจบอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะผู้กำกับเห็นบอกลงทุนเล่นฉากหนึ่งด้วย แต่ว่า เกิดอะไรขึ้นมีไหม แบบ มี โอ้โหแบบวันนั้นเราไปช้าไงฮะ ไปดูเองไปดู แล้วก็แบบโปรดิวเซอร์ก็โทรมาบอกว่า พี่แดงทำไงดีล่ะไอตัวประกอบที่ต้องมาเล่นเป็นช่างแต่งหน้าเนี่ยมันไม่มา เบี้ยว แล้วติดต่อก็ไม่ได้โทรไปเท่าไหร่ก็ปิดเครื่อง อืม อ้าวแล้วทำไงอ่ะเธอก็ต้องตามคนอื่นตามมาสิมันก็แบบมันก็หายไปเลยหายไปแล้วพอเราไปทีเราไปเจอแบบสภาพพี่ออฟกำลังแบบแต่งเป็นกระเทยอ่ะถามหิวสิโอ้โห เป็นไง แบบ หมิว โอ้วันนั้นต้องใช้สมาธิสูงมากในการเล่นกับพี่อ๊อฟแล้ว อ๊อฟ ผิว พงษ์พัฒน์เป็นกระเทยนะครับ เป็นก ใน ระเทย เรื่อง ช่าง นี้ แต่งหน้าแล้วถือแล้วเดินแบบก้นกระดกอ่ะคือเขา มันขอดูนิดนึงไหมผู้กำกับว่าถ้าอ๊อฟพงษ์พัฒน์เดินท่ากระเทยมันเป็นยังไงเนี่ย ก็ไม่ยากไม่เห็นยากหนีบๆนะ แค่ยืนก็เป็นแล้วค่ะใช่ไหมคะ เอาแค่นี้ได้เลยเหรอ แค่นี้ค่ะ อันนี้นะเป็นแล้วค่ะ แล้วเวลาพูดมือไม้เป็นไง ก็ไม่ต้องอะไรมากมายนี่คะ เดี๋ยวบอกแดงโกรธมากเลยฮะ โอ้โกรธแบบกองแตกเลยค่ะ เอาสามีร็อกของเราไปเป็นกระเทยซะแล้ว เรารับงานยากจะตายแล้วอ่ะแล้ววันหนึ่งตัวประกอบไม่มาแล้วเอาแบบสามีเราไปเล่นอย่างเงี้ยแล้วแบบฮะแล้วแบบคาดผมอ่ะทำผมแบบเป็นหางม้าขึ้นไปอย่างเงี้ยเดินแบบโอ้ยตายแล้วทำได้ ต้องจับตาดูนะครับอ๊อฟพงษ์พัฒน์เป็นกระเทยกระพริบตาไม่ได้เลย กุหลาบสีดำละครคุณภาพอีกเรื่องหนึ่งของไทยทีวีสีช่อง 3 ครับต้องขอบคุณคุณหมิวครับ คุณแดงคุณอ๊อฟ สวัสดี และคุณมาร์ท ค่ะ ขอบคุณมากครับ ค่ะ สนุกสนานพักสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของตีสิบเดี๋ยวมา